สวัสดีครับก็วันนี้ก็มาเอาเลยพูดเลยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GD Man Talk ครับผมไปอ่านในคอมเมนต์ส่วนใหญ่ 60-70% เนี่ยไล่มาเลยตึ๊ดอยากจะฟังเรื่องของคนคนนี้มากจริงๆก่อนจะไปฟังเรื่องราวที่ทุกคนอยากจะฟังในวันนี้ครับผมฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง GD Man Talk ด้วยนะครับเรื่องราวในวันนี้ครับเกี่ยวกับแชมป์เป็นโลกคนที่31ของประเทศไทยครับเป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงได้อย่างมากมายมหาศาลให้กับเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนอยากรู้เรื่องราวของพงศักดิ์เล็กมากที่มาที่ไปเป็นยังไงรายละเอียดกับการป้องกันแชมป์ต่างๆเนี่ยเงินทองโอ้โหมากมายมหาศาลนะที่พี่กรณ์ได้ทำให้เพชรยินดีด้วยและตัวพี่กรณ์เองก็สร้างให้กับตัวเองด้วยอยู่ดีๆพงศักดิ์เล็กมาเข้าอยู่ในสังกัดเพชรยินดีได้ยังไงคืออย่างนี้นะฮะคือพงศักดิ์เล็กเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นมวยของครูออสบัวใหญ่นำมาฝากให้พ่อจัดในด้านมวยไทยชื่อพงศักดิ์เล็กสิทธิ์ขนองศักดิ์ด้วยสรีระของพงศักดิ์เล็กเนี่ยต่อยมวยไทยรู้สึกจะเสียเปรียบตอนที่มาต่อยครั้งแรกๆเนี่ยคือน้ำหนักประมาณ100 ปอนด์แล้วก็ต่อยไปประมาณ10 ครั้งในด้านมวยไทยน้ำหนักก็ยังอยู่ในลักษณะที่ไม่โตเป็นพวกมวยยอดไอแอดบางอย่างไม่โตสรีระแล้วดูแล้วเนี่ยพ่อกับพิจารณาดูแล้วเนี่ยไม่เกินไฟเวท112ไม่เกินไฟเวทครับ112 ปอนด์แล้วไฟเวทสมัยนั้นเนี่ยเป็นนักมวยที่ทำเงินยากต่อยได้อย่างมากก็ไม่เกิน 50,000รุ่นทำเงินจริงๆตอนสมัยนั้นมันต้องประมาณน้ำหนักเท่าไหร่พ่อถึงจะเป็นน้ำหนักคือจริงๆแล้วต้องน้ำหนัก120 ปอนด์ช่วงนั้นน่ะน้ำหนัก120 ปอนด์เป็นน้ำหนักของพวกก้องธรณีสามารถพวกพนมทวนเล็กพวกฉมวกเพชรนักมวยที่ทำเงินพวกสารวัตรศักดิ์พวกวังจันทร์น้อยนั่นคือนักมวยที่เป็นที่นิยมของแฟนมวยจุดเด่นของพงศักดิ์เล็กเนี่ยเท่าที่พ่อมองเนี่ยเป็นนักมวยที่อาวุธเนี่ยหมัดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจริงๆพงศักดิ์เล็กเนี่ยเป็นมวยขวาหลายคนไม่รู้นะพื้นเพเลยคือเป็นขวาธรรมชาติเป็นมวยขวาธรรมชาติแต่ครูออสเนี่ยเอามาดัดแปลงจากมวยขวากลายเป็นมวยซ้ายเพราะมวยขวาเนี่ยหมัดหนักต่อยขวาออกไปเนี่ยมันรู้สึกยาวมันจะต่อยเขาไม่ค่อยถูกแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายมาแล้วเนี่ยมวยหมัดขวาเนี่ยจะต่อยได้แม่นยำขึ้นแล้วต่อยได้เร็วขึ้นกลายเป็นหมัดหน้ากลายเป็นหมัดเคาะได้งัดได้หงายได้อะไรได้คือมันต่อยง่ายขึ้นก็เลยดัดมาเป็นมวยซ้ายแล้วก็พอดัดมาเป็นมวยซ้ายเนี่ยพงศักดิ์ก็โชว์ฟอร์มด้วยการน็อกด้วยหมัดขวาเนี่ยเยอะมากก็เลยปรึกษากันว่าครูออสพงศักดิ์เล็กเนี่ยถ้าต่อยมวยไทยเนี่ยโอกาสที่จะได้หยิบเงินแสนเนี่ยมันไม่มีหรอกไม่มีทางได้เลยถ้าเผื่อให้ดีเนี่ยมาต่อยมวยสากลไหมซึ่งครูออสเขาแล้วแต่เสียครับเสียจะเอาลองมาต่อยสากลก็ลองดูจากนั้นก็เป็นเข็มจากพงศักดิ์เล็กต่อยมวยไทยมาต่อยมวยสากลซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ค่ายเราก็มีพี่หนึ่งมีแซมสันมีฉัตรชัยนะซึ่งตอนนั้นกำลังไต่เต้าที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกพงศักดิ์เล็กก็มาต่อยเป็นมวยประกอบรายการแสดงว่าพี่กรณ์มาตอนนั้นเนี่ยพี่หนึ่งก็ยังไม่ได้เป็นแชมป์โลกยังไม่ได้เป็นเป็นแบบว่าไต่บรรลัยโลกอยู่ใช่แล้วก็เห็นว่าได้ข่าวพี่กรณ์เนี่ยเคยได้เป็นเบสบ็อกเซอร์ด้วยเหมือนกันใช่ต่อยมวยสมัครเล่นรู้สึกว่าจะต่อยลักษณะกีฬาเขตได้แชมป์แล้วก็ได้เบสบ็อกเซอร์ถ้าถามความคาดหวังตอนนั้นเนี่ยต้องถามว่าพ่อตั้งใจเลยไหมว่าคนนี้อนาคตเป็นแชมป์โลกแน่นอนเหมือนพี่หนึ่งเนี่ยที่มองว่าโอ้โหเก่งแน่นอนคนนี้ต้องเป็นแชมป์โลกแต่อย่างพี่กรณ์มาเนี่ยตอนแรกที่เข้ามาทำสากลคือคิดว่าเป็นมวยประกอบรายการไปก่อนหรือว่ามองคาดหวังอนาคตเป็นยังไงแค่เป็นมวยประกอบรายการเพราะตอนนั้นเราต้องจัดรายการถ่ายทอดสดใช่เราต้องจัดรายการถ่ายทอดสดทุกเดือนเพื่อมาประกอบรายการครับแล้วก็ชกแล้วเนี่ยเกือบจะเลิกมวยไปครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไรพ่อรู้สึกต่อยสากลอุ่นเครื่องเนี่ยพงศักดิ์เล็กแพ้2 ไฟต์ติดเลยคือพ่อเห็นว่าพงศักดิ์เล็กเนี่ยถ้าเปิดจะมีอนาคตแล้วก็จะดูธาตุแท้ของพงศักดิ์เล็กว่ามีความทรหดมีความอะไรขนาดไหนเนี่ยพ่อเจอกับนักมวยคนที่เหนียวแน่นเป็นมวยที่กระดูกดีคือบาฮายาไฮเจอรี่บาฮายาไฮครับครั้งแรกเนี่ยพงศักดิ์เล็กโดนน็อก
7 ยกแรกเนี่ยพงศักดิ์เล็กต่อยเจอรี่นี่แทบจะข้างเดียวเลยแต่เป็นมวยที่ยืนระยะยังไม่เป็นเร่งทำมากเกินไปเร่งมวยเร่งต่อยเร่งอะไรหวังจะไปน็อกเขาเพราะพงศักดิ์เล็กต่อยอุ่นเครื่องนี่น็อกตลอดสุดท้ายก็โดนเจอรี่น็อกพ่อก็เอาพงศักดิ์เล็กอุ่นเครื่องอีกสัก2 ครั้งหรือ3 ครั้งเนี่ยพ่อก็เอาปายายมาอีกต่อยอีกนะก็เหมือนเดิมอีกแต่ครั้งนี้แพ้คะแนนแพ้จริงๆเลยเหรอพ่อแพ้จริงๆเลยพอเลย7 ยกไปแล้วเนี่ยคุมกำลังตัวเองไม่เป็นเร่งต่อยต้นเร่งต่อยมากเกินไปออกอาวุธมากเกินไปพงศักดิ์เล็กตอนนั้นท้อพ่อก็ไม่เชื่อนะว่าพงศักดิ์เล็กเนี่ยจะเป็นนักมวยเป็นมวยที่แพ้มวยอย่างเจอรี่บายายคือถ้าเป็นแชมป์โลกเนี่ยจะเป็นแชมป์โลกในอนาคตได้เนี่ยมวยอย่างเจอรี่บายายต้องผ่านให้ได้ต้องผ่านให้ได้ต่อยอีกไปครั้งที่3พ่อจัดอีกแล้วพ่อเรียกพงศักดิ์เล็กมาคุยถ้าหากไม่สามารถที่จะชนะเจอรี่บายายได้พงศักดิ์เล็กเป็นแชมป์โลกไม่ได้เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ต่อยต้องวางแผนให้ดีต่อยเอาฉาบฉวยอย่าไปหวังนอกเขาไม่ได้แน่เขาเป็นมวยที่เหนียวแน่นแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็ทนอดทนก็ขึ้นไปต่อยใหม่เที่ยวนี้พงศักดิ์เล็กต่อยแบบใช้ฝีมือใช้ไหวพริบใช้อะไรหลบหลีกแล้วก็สุดท้ายก็ชนะคะแนนเจอรี่บายายไปนี่ก็เป็นช่วงเริ่มต้นของเส้นทางนักมวยสากลอาชีพตอนนั้นนะครับจนอุ่นเครื่องไปเรื่อยๆแล้วจนมีโอกาสครั้งหนึ่งที่เป็นครั้งสำคัญก็คือได้ชิงแชมป์ WBU เส้นนี้เคยเป็นนักมวยของนักมวยไทยมาก่อนใช่หนึ่งเดียวศักดิ์ใจรุพรใช่แล้วก็พอหนึ่งเดียวแพ้แล้วก็จะเลยให้โอกาสพงศักดิ์เล็กขึ้นชิงแทนชื่อขึ้นชิงแทนก็เป็นแชมป์ WBU เป็นสถาบันใหม่เล็กๆก็เป็นจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับ WBF อ่ะเหมือนกันแต่ว่าการดำเนินงานของ WBU เนี่ยเขาจะพยายามทำให้เทียบเท่ากับ WBA WBC มีทั้งแซงชั่นมีทั้งกรรมการต้องนักมวยเขาต้องเป็นคนเลือกมาต้องเขาต้องพอใจพงศักดิ์เล็กก็ได้ชิงแชมป์โลกคืนจากนักมวยแชมป์โลกที่ชนะหนึ่งเดียวศักดิ์จารุพรบอกว่าพอเราชนะรู้สึกในปี 41 นะต่อยที่เมืองนนท์ชนะน็อกยก 1เลยเป็นคู่เอกไหมพ่อวันนั้นพงศักดิ์เล็กควรเป็นคู่เอกเห็นการทำงานของ WBU เนี่ยเขาทำเพื่อผลประโยชน์มากเกินไปมากเกินไปคือไม่มีติดต่อให้ของเราไปป้องกันแชมป์เลยจะให้เราจัดอย่างเดียวแล้วก็จัดการละครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะไม่ได้น้อยกว่า WBC เลยพอๆกันเลยพอๆกันเลยค่าตัวนักมวย20,000 เหรียญอย่างเงี้ยนะเป็นผู้ท้าชิง 20,000 เหรียญ500,000แล้วค่าแซงชั่นค่าอะไรเนี่ยเวลาพ่อถามไปว่าพ่อจะไปป้องกันกับนักมวย WBU กับที่ต่างประเทศบ้างจะได้เท่าไหร่เขาก็ไม่ตอบจะให้เราป้องกันอย่างเดียวสุดท้ายพ่อไม่จัดเลยได้แชมป์โลกในปี 2541 ปีต่อไปเขาก็พ่อประกาศลาออกทั้งที่เป็นแชมป์อยู่ด้วยทั้งที่เป็นแชมป์โลกอยู่โทรมาถามพ่อว่าไม่จัดเหรอพ่อบอกพ่อไม่จัดแล้วพ่อลาออกเขาก็เอาพงศักดิ์เล็กออกจากแชมป์โลกในรุ่น108 ปอนด์ของ WBU แล้วสุดท้ายก็สถาบันนี้ก็ละลายหายไปจากโลกจากนั้นพงศักดิ์เล็กก็ต่อยอุ่นเครื่องไปเรื่อยช่วงนั้นเนี่ยไอ้หนึ่งก็กำลังขึ้นชัดชัยเนี่ยกำลังขึ้นแล้วก็รอจอดที่จะได้ชิงแชมป์โลกพอไอ้หนึ่งเป็นแชมป์โลกแล้วก็มาเสียแชมป์โลกให้กับปาเกียวก็มาเสียแชมป์โลกให้กับเม็ดเงินหลังจากที่เม็ดเงินไปเป็นแชมป์เป็นโลกแล้วรักษาแชมป์ได้นานไหมครับรู้สึกจะป้องกันได้อีก2 ครั้งนะครั้งที่3ก็ต่อยกับมาเคิลทูนาเก่าฟิลิปปินส์เหมือนกันปรากฏว่าโดนน็อกพอจำได้ว่าโดนน็อกยกที่5เราลงทุนในการจัดเม็ดเงินชิงแชมป์กับปาเกียวแล้วก็ป้องกันในเมืองไทยอีก2 ครั้งซึ่งป้องกันเมืองไทยเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วมันขาดทุนอยู่แล้วเสียแชมป์โลกอยู่แล้วพ่อปวดหัวมากแต่ก็ยังมี2 ออปชั่นก่อนที่เม็ดเงินจะป้องกันแชมป์กับทูนาเก่าเนี่ยญี่ปุ่นมาติดต่อเอาเม็ดเงินจะไปป้องกันแชมป์ที่ญี่ปุ่นมีแผนแล้วจะไปป้องกันแชมป์ที่ญี่ปุ่นพ่อก็รับปากไปแล้วว่าต่อยครั้งนี้เสร็จปั๊บเม็ดเงินจะเดินทางไปป้องกันที่ญี่ปุ่นถ้าชนะปรากฏว่าเม็ดเงินแพ้แต่ออปชั่นอยู่กับเราเนี่ยพ่อก็ให้ไปไงขายออปชั่นไปเท่ากับขายออปชั่นนี้ไปแล้วก็ทูนาเก่าก็ไปป้องกันแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นแล้วก็ชนะกลับมาก็เราก็เหลืออีกออปชั่นหนึ่งทีนี้ออปชั่น2นี่แหละคือเป็นเรื่องที่พ่อปวดหัวที่สุดปวดหัวเพราะว่าตอนนั้นพ่อมีอยู่3 คนชัดชัยเม็ดเงินแล้วก็พงศักดิ์เล็กพงศักดิ์เล็กเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยไม่ได้คิดถึงเลยที่พงศักดิ์เล็กเป็นตัวเลือกสุดท้ายเนี่ยพอตอนนั้นเนี่ยพงศักดิ์เล็กเนี่ยจะมีโอกาสไปชิงแชมป์โลกกับ
นักมวยเกาหลี อืม นะโดยที่พี่อึ่งเนี่ยถือออปชั่นอยู่ 108 ปอนด์ 108 ปอนด์ WBC เหมือนกัน WC เหมือนกันแล้วก็พี่อึ่งตอนแรกรับปากว่าจะให้พงศักดิ์เล็กไปชิงแชมป์โลกที่ประเทศเกาหลี จำได้ว่าตอนนั้นมีการชกตัดเชือกกับนักมวยไทยด้วยกันใช่ไหม ทุกตัดเชือกกับนักมวยไทยด้วยกัน ชื่อนักมวยอะไรของมวยของ ด่านกู้ป่ะ ด่านกู้อ่ะ จำได้ตอนเด็กๆปอกุ้งเผา ต่อยที่ปอกุ้งเผาใครชนะพี่อึ่งประกาศเลยว่าใครชนะคู่ ได้ นี้ ชิงแชมป์โลก จะไปชิงแชมป์โลกกับนักมวยแชมป์ แล้ว โลกเกาห พงศักดิ์เล็ ลี กก็ชนะน็อก พงศักดิ์เล็กชนะน็อก อ่า เพราะว่าสุดท้ายพี่อึ่งเนี่ยเปลี่ยนใจ อ๋อครับ ไม่ให้พงศักดิ์เล็กไปชิง แล้วก็เอามนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ไปชิงแทนปรากฏว่ามนต์สวรรค์ก็ถูกนักมวยเกาหลีน็อกมันย้อนกลับไปดูกูคิดว่า ถ้าวันนั้นถ้าพงศักดิ์ไปต่อยที่ประเทศเกาหลีอาจจะโดนน็อกก็ได้ แล้วต่อยเกาหลีนี่โคตรยากนะ นักมวยเกาหลีคนนี้เก่งมาก แล้วต่อยในบ้านเกาหลีนี่ไม่พูดเลยว่า ใช่ ชนะนี่มึงต้องชนะแบบชัดเจนจริงๆอ่ะ ถ้าเผื่อโดนน็อกกลับมาหรือแพ้กลับมาเนี่ยพงศักดิ์เล็กอาจจะหมดโอกาส อาจจะเลิกมวยไปแล้วก็ อาจ ได้ จะหมดโอกาสที่จะชิงแชมป์โลกปรากฏว่าพอเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยจังหวะที่เม็ดเงินเสียแชมป์โลกให้กับทูนาเกาเนี่ยก็มีความคิดว่าน่าจะให้พงศักดิ์เล็กได้ชิงแชมป์โลกเป็นแชมป์ WBU ก็สละตำแหน่งไม่ได้ป้องกันเลย โอกาสที่จะไปชิงแชมป์โลกที่เกาหลี ก็โดนเบี้ยวอ่ะ ก็ถูกเอาว่าพี่อึ่งเบี้ยวผม โดนเบี้ยวอ่ะโดน พี่ เบี้ อึ่ง ยว เบี้ยวผมแหละพงศักดิ์เล็กเป็นมวยของพ่อไงแต่ถ้ามนต์สวรรค์ลูกคลองจันทร์เนี่ยก็เป็นมวยของพี่อึ่งไงพี่อึ่งก็จะได้มีรายได้มากขึ้นนะคิดอย่างนั้นแหละโอเคนี่คือธุร เริ่ม กิจ ผ่านไปแล้วก็ นี่คือธุรกิจ ผ่านไป ไม่ ครับ เราไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องนี้ ครับพ่อมีแวบหนึ่งไหมที่ว่าจะให้โอกาสพี่หนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งเพราะตอนพี่หนึ่งก็กลับมาเข้าค่ายซ้อมมวย ซ้อม เพราะว่าเขาหวังจะได้ชิงแล้วอะ ตั้งใจซ้อมมากทั่วประเทศเลยตำหนิพ่อเยอะมาก ที่ไม่ให้หนึ่งขึ้นชิงแชมป์โลกพี่อื่นก็ดีนะนักข่าวก็ดี ทุกคนนะ ทุกคนรู้มาตีแล้วว่าพงศักดิ์เล็กยังไม่ถึงเพราะว่าพ่อคิดผิดพ่อก็มีพูดคำเดียวว่า ในเมื่อโอกาสที่พ่อให้กับชัดชัยไปแล้วชัดชัยไม่สามารถรักษาสิ่งที่พ่อมอบให้ได้ณวันนี้เนี่ยพงศักดิ์เล็กเนี่ยยังไม่ได้โอกาสเลยแล้วก็หนึ่งเป็นนักมวยที่อายุน้อยแล้วก็เป็นดาวรุ่งนะซึ่งตอนนั้นพงศักดิ์เล็กกำลังโชว์ฟอร์มสวยงามมากก็น่าจะให้พงศักดิ์เล็กได้มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผมนะถ้าแชมป์เส้นนี้มันเป็นแชมป์ที่สำคัญมากเป็นแชมป์ที่มันอยู่กับเพชรยินดีมาหลายรุ่นแล้วตั้งแต่ชัดชัยมายังเม็ดเงินยังไงเราต้องเอากลับมาให้ได้แล้วตัวเลือกเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นโบ๊ทก็ต้องคิดว่าเอาชัวร์ที่สุดพี่หนึ่งนี่โอกาสได้แน่แล้วจากทุนเกาเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาแตะตัวหรอกถูกถ้าเกิดซ้อมดีๆถูกไหมแต่ว่าพ่อตัดสินใจเลยว่าไม่เสี่ยงแล้วไม่เสี่ยงแล้วคือความประพฤติของชัดชัยตอนที่เป็นแชมป์โลกมันไม่มีความไว้วางใจชัดชัยแล้วพอถ้าเผื่อกลับมาชิงแชมป์โลกแล้วเป็นแชมป์โลกได้การชิงแชมป์โลกเมืองไทยก็รู้ว่าเป็นการลงทุนที่สูงชัดชัยเป็นแชมป์โลกเป็นชนะยูรี่มาก็ไม่ได้ทำเงินทำทองเลยป้องกันในเมืองไทยล้วนๆเลยการตัดสินใจของพ่อเนี่ยวันนั้นเนี่ยถ้าเผื่อพ่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยแล้วพงศักดิ์เล็กวันนั้นแพ้ทูนาเกานะพ่อโดนถล่มด่าเละเลยนี่คือโชคและวาสนาของพงศักดิ์เล็กจังหวะโอกาสวาสนามาพร้อมมันมาพร้อมกันเลยมันมาพร้อมกันเลยทั้งที่ก่อนชกเนี่ยยังคิดในใจว่าจะสู้ได้ไหมวะมีคนจะมาต่อพ่อจะเอาทูนาเกาต่อพ่อ 2-1 ไปลอง 2-1เป็นรอง 2-1 ต่อยเมืองไทยเป็นรอง 2-1 นี่มันเท่ากับถ้าไปต่อยเมืองนอกนี่ต้องไปลอง 10-1แล้วพ่อเล่นไปปะวันนั้นไม่กล้าเล่นเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าเขารู้ว่าสู้ยากแต่ใจลึกๆก็รู้ว่าสู้ยากโอ้ที่แท้พ่อวัดดวงมากนะใจกล้ามากเหมือนถ้าเบื่อเป็นผู้เหมือนกับเล่นการพนันบาคาร่าไหมเล่นกับบาคาร่าว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนมองว่าเป็นอย่างนี้แต่พ่องัดเลยเหมือนกับความรู้สึกว่าเขาเปิดประเตะมีสิทธิ์ชนะนี่คือ8 กับ 9ถูกต้องคือต้องป๊อกเท่านั้นใช่ถ้าไม่ป๊อกก็ไม่ชนะใช่วันนั้นพ่อเป็นการตัดสินใจที่พี่อึ่งด่าพ่อเลยทำไมเสียน้าถึงตัดสินใจแบบนี้สู้เขาไม่ได้นะพงศักดิ์เล็กพ่อบอกว่าเอานักมวยทุกคนที่อยู่เพชรยินดีเนี่ยพ่อจะให้โอกาสถึงแม้โอกาสตรงนั้นเนี่ยมันจะน้อยกว่าคนอื่นเสี่ยงกว่าน้อยกว่าแต่พ่อให้โอกาสถึงวันนั้นเป็นวันที่ต้องบอกว่าพ่อตื่นเต้นที่สุดอีกวันนึงในฐานะของคนจัดมวยเพราะว่าไฟที่เป็นไฟสำคัญแพ้นอกจากจะเสียตังค์แล้วเสียหน้าแน่นอนคนถล่มเละแน่ๆคนวงการมวยถล่มเละเทะก่อนการชกเป็นไงพ่อไฟนั้นเนี่ยพ่อจำได้ในเดือนมีนา
ในปี 2544พงศักดิ์เล็กป้องกันแชมป์โลกที่พิจิตรจัดโดยเสนันพ่อตื่นเต้นมากกับการชกไฟนี้ของพงศักดิ์เล็กนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะที่เราจะแชมป์โลกกลับคืนมาถ้าแพ้ก็คือไม่มีโอกาสแล้วยากแล้วถ้าเบื่อนักมวยฟิลิปปินส์ป้องกันได้เนี่ยต่อไปต้องไปเสียแชมป์โลกญี่ปุ่นแน่นอนเขาต้องเป็นอิสระแล้วล่ะพ่อเขาไม่อยากจะไปกดดันพงศักดิ์เล็กนะก็ถามความรู้สึกของเขาดูซิว่าเขาจะพูดออกมาลักษณะมีความมั่นใจขนาดไหนก่อนชกพ่อถามเลยเป็นไงร่างกายเป็นไงก็ผมซ้อมเยี่ยมเลยครับแล้วเป็นยังไงผมมั่นใจมากครับซึ่งนักมวยบางคนเนี่ยถ้าเบื่อไม่มีความมั่นใจเนี่ยเขาก็พูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้ถูกไหมแต่นี่พงศักดิ์เล็กยืนยันอย่างเดียวเลยเขามั่นใจมากยกแรกพอเริ่มชกเนี่ยพงศักดิ์เล็กเดินเลยเป็นมวยที่เดินเข้าไปต่อยแบบมีความมั่นใจว่าน่าจะต่อยทุนเกาลงเดินต่อยแต่ใจนึงพ่อก็กลัวทำไมถึงรีบต่อยเร่งเกินไปเกิดต่อยไม่ลงอ่ะแล้วปลายเดี๋ยวมันจะหมดไหมพ่อยังตามภาพที่พงศักดิ์เล็กแพ้เจอรีปาฮายาไฮได้ฟิลนี้เลยแบบมันเดินอย่างนี้แหละตอนที่ต่อยเจอรีปาฮายาไฮแต่จังหวะโชคดีวันนั้นหมัดฮุกขวาเนี่ยฮุกทีเดียวเลยทุนเกาหงายท้องเลยซึ่งเป็นบัตรเด็ดที่พ่อบอกตั้งแต่ตอนมวยไทยแล้วใช่ว่าเป็นบัตรที่เขาเปลี่ยนจากมวยขวามาเป็นมวยซ้ายแล้วหมัดนั้นเนี่ยต่อยทุนเกาลงมานับเสร็จก็ลุกขึ้นมาอีกพงศักดิ์เล็กเดินเบียดเข้าไปเลยเอาอีกสุดท้ายดับที่3สุดท้ายครับสุดท้ายครับ3นับครับยกแรกใกล้จะหมดเวลาด้วยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับโอ้โหดูครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับขึ้นไปด้วยความดีใจมันเป็นไฟที่เหลือเชื่อไหมพ่อเป็นไฟที่โอ้โหพ่อชื่นชมพงศักดิ์เล็กมากขึ้นไปชกนี้ไม่มีความตื่นกลัวแชมป์โลกเลยมวยเนี่ยผมจะพูดแบบนี้นะครับมวยยิ่งเป็นมวยดาวรุ่งเนี่ยพอได้มีโอกาสชิงแชมป์โลกเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังตัวให้มากที่สุดเข้าใจไหมพ่อเพราะรู้ว่าเขาเก่งกว่าเราใช่แล้วเนี่ยการฟิตซ้อมการคุมเกมส่วนใหญ่แล้วดาวรุ่งที่ขึ้นไปชิงแชมป์เนี่ยเขาจะไม่มีใครเป้งปุ๊บวัดเลยวัดด้วยใช่ไม่มีหรอกนี่ต้องยอมรับว่าใจเขานี่ใจยอมรับใจพงศักดิ์เล็กเป็นแชมป์โลกที่ไม่มีใครคาดฝันว่าจะได้แชมป์โลกง่ายดายขนาดนั้นด้วยแล้วเป็นถูกปรามาสทุกอย่างถูกกดดันจากสื่อมวลชนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโชคไปชิงไปก็ไม่ได้แชมป์หรอกยังไงก็ต้องแพ้แต่ว่าปรากฏว่าชนะน็อกยก1เหมือนกับไฟท์ WBU เลยนะใช่เหมือนกันเลยนะแต่ WBU ก็ไม่มีใครคิดว่าจะได้แชมป์โลกง่ายขนาดนั้นก็น็อกยก1น็อกยก1กันแล้วก็พอมาชิงแชมป์ WBC ก็น็อกยก1ใช่ครับตอนนี้เป็นไงแล้วพ่อพงศักดิ์เล็กพอเป็นแชมป์โลกปุ๊บญี่ปุ่นมาติดต่อเลยไปต่อยป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกเลยแล้วครับนี่นะครับญี่ปุ่นเลย EP นี้นะครับเราสรุปจบความที่ตรงนี้ EP ต่อไปครับจะเป็นเส้นทางที่เป็นการเดินทางไปชกต่างประเทศไฟล์แรกแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายไฟล์แรกจนจบกี่ไฟล์พ่อที่ญี่ปุ่นถ้าจำไม่ผิดเพราะว่า9 ครั้งนะไปโกยเงินเยนมาจากญี่ปุ่นเนี่ย9 ครั้งนะครับเป็นนักมวยคนหนึ่งที่ชกต่างประเทศเยอะที่สุดเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวจะมารับชมใน EP ต่อไปนะครับเรื่องราวของพงศักดิ์เล็กกับการเดินทางไปต่อยต่างประเทศเป็นยังไงกันบ้างนะครับ EP นี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ